แล้วด้วยนะครับรอบที่แล้วไม่รู้นะว่าเสียงมันบั๊กไหมเดี๋ยวผมลองแก้เพลงใหม่ดูถ้าเสียงบั๊กก็เดี๋ยวผมไปเช็คท้ายคลิปเนี่ยเพลงเนี้ยเดี๋ยวลองเล่นดูเพื่อเสียงมันอาจจะบั๊กไม่ก็ผมต้องเปิดไมค์แล้วเล่นแต่ผมอาจจะเงียบเนี่ยOr is no longer in service.เดี๋ยวไปเช็คคลิปก่อนนะครับ